เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดเวทมนต์และไสยศาสตร์ทั้งหลายกันมาอยู่แล้วนะคะแต่มีใครเคยสงสัยไหมคะว่ามันจะมีที่ไหนให้เราได้เรียนรู้แบบเปิดประสบการณ์เห็นของเก่าทั้งหลายเลยบ้างถ้าสงสัยเหมือนกันงั้นวันนี้เราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์เวทมนต์และไสยศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกันค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นเครื่องไปกันเลยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชื่อว่า The Museum of Witchcraft and Magic ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เวทมนต์และไสยศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปที่รวบรวมคอลเลกชันสิ่งของและเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์และไสยศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่จากในสหราชอาณาจักรเท่านั้นแต่ว่าทั่วโลกเลยค่ะซึ่งของทั้งหมดที่จัดแสดงที่นี่ก็มีมากกว่า 4,500 ชิ้นนี่ยังไม่รวมหนังสือและงานเขียนกว่า 9,500 ชิ้นนะคะมันถึงได้เป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับไสยศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปไงล่ะและสถานที่นี้ก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโบสแคสเซิลคอร์นวอลล์ประเทศอังกฤษค่ะซึ่งถ้าจะเดินทางตรงจากลอนดอนเลยเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 5-7 ชั่วโมงนะคะแล้วแต่ตัวเลือกเส้นทางของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเส้นทางคร่าวๆท้ายคลิปนี้กันนะคะลำดับแรกขอเล่าเลยก่อนว่าเราเองเคยไปที่นี่มาแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพราะว่าตอนนั้นเราเดินทางเยี่ยมชมทีละเมืองจากเอ็กซิเตอร์ไปพลีมัธจากพลีมัธมาที่โบสแคสเซิลค่ะโดยเราต่อรถเมล์มาถึง2ต่อแล้วสิ่งที่โกรธตัวเองมากก็คือเราไม่ได้เช็คเวลาเปิดปิดเขาค่ะเพราะว่าช่วงที่เราไปมันเป็นฤดูใบไม้ร่วงไปถึงเย็นวันอาทิตย์เขาก็ปิดแล้วพอวันจันทร์เขาก็ปิดอีกแล้วพอเช้าวันอังคารเราก็เดินต้องออกจากที่นั่นก่อนเวลาเขาเปิดสรุปอดเข้าชมค่ะจึงเป็นอะไรที่ค้างคาในใจตลอด10 ปีที่ผ่านมาก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่ามันมีสถานที่แห่งนี้อยู่ในโลกด้วยพลามจบแล้วงั้นไปต่อกันนะคะบริเวณที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ซึ่งก็คือโบสแคสเซิลนั้นเป็นเมืองเล็กๆริมชายทะเลแต่ว่าอย่าไปคิดถึงหาดทรายสวยงามสีขาวนะคะเพราะว่าที่บอกว่าริมทะเลเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เป็นหน้าผาแล้วลงทะเลไปเลยค่ะมีแค่ตรงท่าเรือเล็กๆใกล้ๆพิพิธภัณฑ์เท่านั้นที่สามารถเอื้อมไปแตะน้ำทะเลได้บ้างซึ่งก็เป็นปากน้ำธรรมชาติขนาบด้วยกำแพงหินที่สร้างไว้ตั้งแต่ปี 1584 แถมโบสแคสเซิลยังเป็นเมืองท่าเดียวในระยะทาง 32 กิโลเมตรรอบๆอีกด้วยค่ะแล้วทำไมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถึงได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลความเจริญขนาดนั้นล่ะใครเป็นคนริเริ่มมีที่มาที่ไปยังไงบ้างก็ต้องย้อนกลับไปที่ผู้ก่อตั้งคนแรกซึ่งมีนามว่าเซซิล วิลเลียมสันชายผู้ที่มีความสนใจในเวทมนต์และไสยศาสตร์มาตั้งแต่วัยเด็กโดยในตอนนั้นคุณเซซิลก็ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นที่เมือง Stratford-upon-Avon ซึ่งในวงเล็บนะคะเมืองนี้เป็นบ้านเกิดของเชคสเปียร์ด้วยค่ะซึ่งชื่อของพิพิธภัณฑ์ในตอนแรกเลยก็คือ Museum of Witchcraft อย่างไรก็ตามเขาถูกคนท้องถิ่นต่อต้านซะจนต้องย้ายคอลเลกชันนี้ไปเปิดพิพิธภัณฑ์ในชื่อใหม่ที่ Isle of Man ในปี 1951 ในนามว่า The Folklore Center of Superstition and Witchcraft โดยมีเจอร์ด การ์ดเนอร์เป็นพ่อมดท้องถิ่นซึ่งชายผู้นี้เขาโด่งดังในโลกด้านนี้มานานแล้วในนามวิกค่าแห่งยุคโมเดิร์นซึ่งวิกค่าในที่นี้ก็เป็นลัทธิความเชื่อที่เพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานค่ะมีรากฐานมาจากลัทธิแม่มดตั้งแต่ก่อนคริสตกาลแต่เมื่อเวลาผ่านไปความสนใจของเซซิลและเจอร์ดก็เริ่มไปคนละทิศละทางจึงเป็นเหตุให้เซซิลต้องตัดสินใจกลับมายังแผ่นดินใหญ่ค่ะไม่นานนักเขาก็ลงหลักปักฐานที่โบสแคสเซิลและเปิด The Museum of Witchcraft ขึ้นในปี 1960 ค่ะเขาให้เหตุผลการเลือกโบสแคสเซิลเป็นสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ว่าเนี่ยถ้าห่างจากตรงนี้ไปประมาณ3 ไมล์นะมันยังมีหินที่ถูกแกะสลักเป็นรูปเขาวงกตวงอยู่เลยเนี่ยมันเป็นหลักฐานว่าเคยมีพิธีกรรมไสยศาสตร์เกิดขึ้นแถวนี้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ศตวรรษนะแต่ว่าที่มุมของประเทศอังกฤษเนี่ยก็ยังมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วโลกแห่งวิญญาณนั้นมันอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิดซะอีกและนี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกตั้งพิพิธภัณฑ์เวทมนต์และไสยศาสตร์ที่นี่แต่ว่าต่อมาในปี 1966 เซซิลก็ได้ขายพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้กับแกรมคิงซึ่งมารับช่วงต่อไปณตอนเที่ยงคืนวันฮาโลวีนปีนั้นพอดีก็คงกะเอาบรรยากาศละค่ะซึ่งแกรมคิงก็ตัดสินใจตั้งใจที่จะดูแลพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จต่อไปด้วยและเขาก็ทำสำเร็จค่ะเพราะมันได้โด่งดังออกไปนอกประเทศอังกฤษและดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและนักวิจัยจากทั่วโลกมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้และในช่วงนี้เองที่คอลเลกชันจัดแสดงนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นไปอีกจนในที่สุด Museum of Witchcraft นี้ก็ได้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในคอร์นวอลล์เลยค่ะและเมื่อไม่นานมานี้เองณวันฮาโลวีนอีกแล้วนะคะแต่เป็นปี 2013
เกรมคิงก็ได้มอบพิพิธภัณฑ์แห่งนี้พร้อมคอลเลกชันจัดแสดงในนั้นให้กับไซมอนคอสตินซึ่งเป็นผู้อำนวยการ Museum of British Folklore อยู่ด้วยและสถานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น The Museum of Witchcraft and Magic ซึ่งแสดงให้เห็นถึงคอลเลกชันที่จัดแสดงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะรู้ที่มาที่ไปกันแล้วนะคะทีนี้เราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างด้วยความที่คุณเซซิลเขามีทักษะด้านการทำภาพยนตร์ทำให้การจัดแสดงนั้นให้ประสบการณ์เหมือนโรงละครที่เรากำลังได้รับชมเรื่องราวบางอย่างอยู่ของที่จัดแสดงหลายๆชิ้นก็แสดงให้เห็นถึงการใช้เวทมนต์จากนิทานพื้นบ้านด้วยในรูปนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันในช่วงที่คุณเซซิลเป็นผู้ดูแลอยู่นะคะส่วนในปัจจุบันเนื่องจากเรายังไม่มีโอกาสได้เข้าไปชมด้วยตัวเองข้อมูลที่เรากำลังจะเล่าให้เพื่อนๆเห็นภาพด้านในนี้จึงเป็นข้อมูลมือสองที่เรารวบรวมมาจากประสบการณ์ของคนอื่นนะคะเดินถัดจากป้ายรถเมล์มาไม่ไกลเราก็จะเจอ National Trust ก่อนแล้วเราก็จะเจอพิพิธภัณฑ์ค่ะซึ่งด้านข้างของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เป็นกิฟต์ช็อปน่ารักโดยที่ถัดไปเดินอีกสักพักเนี่ยเราก็จะเจอท่าเรือค่ะซึ่งถึงแม้ดูในภาพแล้วก็แบบจากที่ไปเห็นของจริงมาแล้วเหมือนกันนะตัวอาคารมันไม่ได้ใหญ่เลยค่ะเหมือนเป็นบ้านชั้นเดียวเล็กๆแค่นั้นเองแต่เขาบอกกันว่าข้างในมันมีอะไรให้ดูเยอะมากๆถึงขั้นที่ถ้าจะดูทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาไว้เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวหรือว่าบางคนก็บอกว่าทั้งวันเลยนะคะด้วยความที่ชื่อพิพิธภัณฑ์มันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Museum of Witchcraft and Magic ข้างในมันก็ต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับแม่มดและการใช้เวทมนต์อยู่ถูกไหมคะแล้วถ้านึกถึงแม่มดก็คงไม่พ้นหม้อใบใหญ่และไม้กวาดค่ะซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองสิ่งนี้ก็ถูกจัดแสดงอยู่อย่างพิเศษด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องมีเรื่องราวของการประหารแม่มดรวมอยู่ในเรื่องราวที่ทางพิพิธภัณฑ์ต้องการบอกเล่าค่ะซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าในยุโรปเนี่ยมีคนมากถึง 50,000 คนต้องมาสังเวยชีวิตให้กับความเชื่อเหล่านี้เพราะว่าเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดโดย 1,000 คนจากในนั้นก็ต้องมาจบชีวิตในสหราชอาณาจักรนี้เองและที่พิพิธภัณฑ์ก็ยังมีรายชื่อของพวกเขาไว้เป็นอุทาหรณ์ไล่ย้อนกลับไปถึงปี 1652 เลยทีเดียวตามที่เราเห็นในรูปนี้หุ่นจำลองกำลังใส่โซ่ตรวนแล้วก็มีหน้ากากเหล็กครอบหัวไว้ซึ่งแค่มันถูกใช้กับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดก็เศร้าพอแล้วนะคะแต่ว่ามันมากกว่านั้นอีกเพราะว่ามันถูกใช้งานกับผู้หญิงในช่วงทศวรรษที่ 1650 ด้วยแล้วก็ยังมีการใช้งานสิ่งนี้กับทาสด้วยคือดูในรูปเราอาจจะมองมันเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ว่าที่หน้ากากเหล็กนี้มันยังมีแท่งเหล็กที่ยื่นเข้าไปในปากเพื่อไม่ให้ผู้ที่สวมใส่พูดได้ด้วยโดนขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่บางคนจะทนไม่ไหวถึงขั้นยอมรับว่าตัวเองเป็นแม่มดทั้งที่ไม่ได้เป็นและหนึ่งในนั้นก็คือแอกเนส แซมสันในปี 1591 หลังจากยอมรับแล้วเธอก็ถูกแขวนคอและเผาค่ะนอกจากหน้ากากเหล็กโซ่ตรวนและกำไลเหล็กแล้วยังมี thumb screws ด้วยซึ่งถ้าจะให้อธิบายก็คือมันเป็นเครื่องทรมานชนิดหนึ่งที่เราจะเอานิ้วไปวางบนแท่นแล้วเขาก็จะไขเหล็กให้ลงมาบีบนิ้วเราจนเราทนไม่ไหวแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นแม่มดค่ะของอื่นๆบางชิ้นก็เป็นอะไรที่เราเห็นแล้วอาจจะขำอย่างเช่นตุ๊กตาวูดูที่เป็นรูปอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กำลังทำท่าโก่งก้นอยู่ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ตุ๊กตาวูดูตัวเดียวในพิพิธภัณฑ์นะคะที่ได้รับอิทธิพลจากการเมืองก็ตลกดีค่ะหรือว่าจะเป็นตุ๊กตาวูดูแบบไม่คำคันก็มีนะคะของจัดแสดงอื่นๆที่เป็นของเก่าแต่ยังสามารถใช้งานอยู่ได้ก็ยังมีอยู่นะคะอย่างเช่นวงล้อแห่งคำทำนายซึ่งเหรียญปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่ด้วยโดยเมื่อใส่เหรียญลงไปเราก็จะหมุนวงล้อวงล้อมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆตามแรงหมุนและเข็มก็จะไปหยุดที่ไพ่ใบหนึ่งค่ะเราก็จะอ่านคำทำนายจากไพ่นั้นคล้ายๆกับการเสี่ยงเซียมซีของบ้านเราแหละค่ะนี่ยังแค่ส่วนหนึ่งของคอลเลกชันจัดแสดงนะคะซึ่งถ้าไปแล้วจริงๆอยากจะดื่มด่ำสุดๆก็ต้องดูแล้วก็อ่านแล้วก็เรียนรู้กันไปในนั้นทั้งวันเลยค่ะพอกลับออกมาก็จะเจอกับบ่อน้ำ Wishing Well นะคะซึ่งเราก็สามารถโยนเหรียญลงไปขอพรได้แล้วเงินที่เราโยนลงไปเนี่ยก็จะไปสนับสนุน Cornwall Air Ambulance นะคะแถมข้างๆบ่อน้ำก็ยังมีที่จอดไม้กวาดด้วยโดยมีป้ายเขียนไว้ว่า Visiting Witches Park your broomsticks here กรณีเผื่อแม่มดที่มาเยี่ยมชมละมั้งคะถึงแม้จะมีอะไรตลกขำขันบ้างแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าในคอลเลกชันเนี้ยมันมาจากอดีตอันโหดร้ายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติของเราทั้งนั้นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆจากปี 1450 ไปถึง 1750 เนี่ยผู้คนนับพันต้องมาถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกเข็นฆ่าอย่างไร้ความปราณีไปทั่วยุโรปทั้งในเยอรมนีโปแลนด์ฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์หรือย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็ยังมีอย่างกรณีหนึ่งในปี 1324 ที่มีนักบวชที่น่าจะเมายาหรือไม่ก็มีจินตนาการเลอเล่อสักอย่างเนี่ย
กล่าวหาหญิงสูงศักดิ์คนหนึ่งว่าได้เสียกับซาตานมาเพื่อแลกเปลี่ยนกับอำนาจแหมอิจฉาละสิไม่ว่าแต่ต่อมาเมื่อยุโรปก้าวเข้าสู่ยุคตื่นรู้ทางปัญญาในศตวรรษที่17คนก็เริ่มเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์กันน้อยลงโดยผู้ที่ถูกกล่าวหาคนสุดท้ายก็อยู่ในปี 1712 ซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็มีนามว่าเจนเวอร์นัมโชคดีที่เธอถูกปล่อยตัวในที่สุดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงทั้งแบบถาวรและชั่วคราวอยู่เรื่อยๆด้วยคอลเลกชันที่ขยายใหญ่มากขึ้นแล้วก็ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะถ้ามีโอกาสเราจะไปอีกแน่ๆค่ะและเพื่อนๆที่มีโอกาสไปเที่ยวอังกฤษและอยากไปที่นี่ก็อาจจะต้องเผื่อเวลากันสักหน่อยนะคะไม่สักหน่อยเยอะเลยล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่จะสามารถไปเช้าเย็นกลับได้โดยก็จะไปได้หลากหลายเส้นทางตามความถนัดค่ะไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถไฟจากลอนดอนแพดดิงตันไปลงโอ๊คแฮมป์ตันต่อด้วยรถเมล์2ต่อรวมระยะเวลาทั้งหมดก็ประมาณ6 ชั่วโมงกว่าๆค่ะสายรถเมล์ก็ตาม Google Map ไปได้เลยตอนนั้นเราก็ไปตามนั้นมันแม่นมากค่ะหรือว่าถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนรถเมล์หลายต่อก็สามารถนั่งเครื่องบินไปลงที่คอนวอลล์แอร์พอร์ตนิวคีได้โดยค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทต่อคนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ต่อรถเมล์อีก2 สายประมาณ3 ชั่วโมงรวมเวลาแล้วก็ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งค่ะแหมใครคิดว่าไปเครื่องบินแล้วมันจะสั้นไม่ค่ะ4 ชั่วโมงครึ่งนี่มันยังไม่รวมเวลาที่เพื่อนๆจะต้องเดินทางไปสนามบินที่ลอนดอนแล้วก็รอขึ้นเครื่องบินอีกนะคะเราว่าจริงๆเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นการขับรถเองค่ะซึ่งสายขับรถก็จะใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงนิดๆไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะถ้าจะให้แนะนำก็คือไปชิลๆทีละเมืองแล้วก็ค่อยต่อเส้นทางไปบอสแคสเซิลจะง่ายกว่าค่ะแถมจากบอสแคสเซิลเนี่ยเราก็สามารถไปเที่ยวทินเทเจลซึ่งอยู่เมืองข้างๆได้ด้วยซึ่งที่เนี่ยก็มีปราสาททินเทเจลที่เขาว่ากันว่าเป็นที่เกิดของกษัตริย์อาเธอร์ด้วยในส่วนนี้เราจะมาเล่าต่อในคลิปถัดไปของ Virtual Voyagers นะคะส่วนค่าเข้าชมก็จะอยู่ที่7 ปอนด์สำหรับผู้ใหญ่5 ปอนด์สำหรับเด็กอายุ 6-17 ปีและเด็กที่อายุต่ำกว่า5 ปีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเส้นทางไปยากขนาดนี้เอาไว้ถ้าได้ไปอีกครั้งเราจะกลับมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ